เท่าไหร่คะอันนี้เท่าไหร่คะ
ปีอะไรมาบ้านบอลก็นะเขาไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยว่างเลี้ยงนกไงอะไรมีหลายอย่างมีหัวจุกพวกเป็นหนาดงเนี่ยหลานเหรอ